EP นี้จะเป็น EP พิเศษเราจะพาทุกคนไปดูย่านของกินในฟุกุโอกะกันค่ะที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปเป็นของขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนั่นก็คือฟุกุโอกะยาไตนั่นเองถ้าจะเรียกให้คุ้นๆยาไตก็คล้ายๆกับสตรีทฟู้ดบ้านเรานี่แหละเขาจะเป็นซุ้มขายอาหารอยู่ริมทางมีที่นั่งรอบๆร้านแล้วก็มีม่านเป็นผ้าหรือว่าพลาสติกคอยบังลมและตอนนี้นะคะเราก็ว้ามานะคะจากสถานีรถไฟเรามาอยู่กันที่ริมแม่น้ำแล้วค่ะริมแม่น้ำเส้นนี้นะคะจะเป็นที่ที่จะมีร้านอาหารหรือที่เขาเรียกกันว่ายาไตนะคะตั้งอยู่ค่ะเป็นซุ้มๆนะคะแต่ละร้านแล้วแต่ละร้านก็จะมีคนมานั่งกินค่ะเป็นเอกลักษณ์ของเมืองฟุกุโอกะเลยนะคะว่าถ้าใครมาเที่ยวที่นี่จะต้องลองมานั่งทานที่ร้านแบบยาไตดูสักครั้งหนึ่งค่ะมาค่ะเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไปเดินดูร้านแถวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะจุดที่เราจะไปนะคะจะอยู่ตรงเกาะนากาสุใกล้ๆห้างคาเนลซิตี้ฮากาตะพอเดินไปถึงก็จะเจอร้านตั้งอยู่เรียงรายเลยค่ะอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารที่ปรุงสุกมาแล้วนะคะประเภทปิ้งย่างราเมงโอเด้งเกี๊ยวซ่าบรรยากาศของแต่ละร้านก็คือแน่นมากขายดีมากมีคนรอต่อแถวก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆสไตล์แบบปิ้งย่างนิดนึงเนาะแบบนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ750 เยน 1,450 900 เยนแล้วแต่ร้านแล้วแต่เมนูนะคะเกี๊ยวนี้เหมือนเกี๊ยวซ่าเนาะ550 เยนโอ้อากาศเย็นๆมานั่งกินอะไรอย่างนี้อุ่นๆดีเหมือนกันอันนี้ก็คือแบบโอ้กินจากหม้อเลยค่ะหยิบเป็นไม้ๆได้เลยแล้วก็มีพวกเส้นสดอูด้งอะไรอย่างนี้นะคะนี่เขายืนต่อแถวรอเข้าร้านนี้กันนะอันนี้เป็นร้านราเมงนะคะราเมงเขาก็เริ่มกันที่จานหนึ่งประมาณ900 เยน 1,000 เยนประมาณนี้ค่ะแล้วแต่แบบแล้วแต่สไตล์ชนิดนะคะอันนี้ดีหน่อยมีพลาสติกคลุมให้กันลมหนาวเพราะตอนนี้ก็คืออยู่ริมแม่น้ำแล้วลมก็จะมีแบบพัดมาเรื่อยๆนะคะเย็นๆเดินจนสุดทางสุดถนนค่ะเต็มทุกร้านไม่มีที่นั่งเลยคิวยาวมากแม่ไม่ไหวคิวยาวมากจริงๆจะได้อะไรไหมก็ไม่รู้แต่จริงๆร้านส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันนะคะก็จะเป็นพวกราเมงแล้วก็เป็นพวกยากินิคุปิ้งย่างอะไรแบบนี้นะคะบรรยากาศดีจริงๆแล้วก็น่าจะแบบคนญี่ปุ่นเองเขาก็ต้องการบรรยากาศดีๆแบบนี้เขาก็เลยมานั่งทานกันส่วนใหญ่ก็มานั่งดื่มกันด้วยอะไรแบบนี้เนาะตามสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็ควรจะต้องแบบดิ้งกันนิดนึงแล้วก็ร้านพวกยาไตอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอยู่ริมแม่น้ำนี้คือความยาวไม่ได้ยาวมากนะคะมีร้านแบบน่าจะประมาณแบบ10 กว่าร้านเท่านั้นเองค่ะเป็นซุ้มๆไม่ได้แบบว่ามีที่นั่งใหญ่โตอลังการอาจจะไม่ได้อะไรตรงนี้ค่ะตั้งความหวังไว้มากเลยนะว่าจะมานั่งแบบทานอะไรชิลเก็บบรรยากาศแต่ว่าอาจจะสู้คนท้องถิ่นเขาไม่ได้อะเราอาจจะต้องไปหาอะไรทานข้างนอกร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเมนูเป็นภาษาญี่ปุ่นที่มีระบุราคาไว้ชัดเจนเท่าที่เราเดินดูวันนี้ไม่มีร้านไหนว่างให้แทรกตัวเข้าไปนั่งเลยแถมยังมีการมายืนต่อคิวกันอีกเลยได้แต่เก็บบรรยากาศมาให้ดูค่ะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนถ้าใครไปแล้วเจอแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งถอดใจเข้าร้านสะดวกซื้อค่ะเราจะพาเดินไปต่อกันอีกนิดไปที่ร้านต่อไปกันค่ะร้านนั้นก็คือซูชิยืนกินใช่ค่ะเดินมาทั้งวันยังเมื่อยไม่พอยังจะหาเรื่องไปยืนกินกันอีกแต่เพื่อของอร่อยทางเราสู้ตายค่ะทุกคนเรานึกขึ้นมาได้ค่ะตั้งแต่เรามาญี่ปุ่นเรายังไม่ได้กินปลาดิบเลยมันเป็นไปได้ยังไงมาญี่ปุ่นเราก็ต้องนึกถึงปลาดิบซูชิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็เลยเซิร์ชหาร้านค่ะในเมื่อเราผิดหวังจากยาไตที่อยู่ด้านหลังฝั่งแม่น้ำด้านนู้นเราเดินข้ามแม่น้ำมาค่ะเราเจอร้านนี้ทุกคนซูชิยืนกินว้าวโอ้มีกิมมิกมากเลยคือร้านนี้ไม่มีเก้าอี้ให้นะคะใครจะมาสั่งร้านนี้นะต้องยืนกินเท่านั้นและที่สำคัญราคาย่อมเยาค่ะไปเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าวิธีการนะคะเข้ามาในร้านแล้วเขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกค่ะไม่ต้องห่วงเพราะว่าเมนูเนี่ยมีภาษาอังกฤษกำกับไว้ด้วย ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแล้วเมนูนะคะเขาก็จะมีตารางอยู่ค่ะว่าหมวดนี้นะคะถ้าเราสั่งหมวดนี้ก็คือราคา
90 เยนค่ะรวมแวตแล้วก็เป็น99 เยนนะคะเขาจะมีราคาบอกกำกับไว้ทุกอย่างเลยก็มีเป็นหมวดแบบนี้ราคาสูงสุดของหน้านี้ก็คือ550 เยนค่ะรวมแวตเป็น605 เยนแล้วเขาก็ยังมีจัดเป็นเซตแบบนี้ด้วยค่ะคุ้มกว่ามากๆมันจะเป็นแบบเหมือน5 คำนะคะในเซตหนึ่งราคาก็ตามนี้เลยเครื่องดื่มอะไรมีให้เลือกหมดนะคะน้ำผลไม้น้ำมะนาวอะไรพวกนี้ก็มี จุดเด่นของร้านนี้นะคะก็คือไม่มีที่นั่งค่ะเราต้องยืนแล้วก็กินนี่เขานะจะมีใบไม้มาให้เรานะคะทดแทนการใช้จานค่ะแล้วก็จะปั้นมาเสิร์ฟเราแบบนี้เราสั่งปุ๊บเชฟปั้นมาให้ปั๊บกินปุ๊บออเดอร์ใหม่เรื่อยๆคอนติเนียค่ะจนกว่าจะอิ่มถ้าใครไม่อยากสั่งเครื่องดื่มเพิ่มนะคะเขาก็จะมีกรีนทีให้ค่ะเป็นผงชาเขียวแบบนี้นะเราก็แค่เทใส่ถ้วยผงมันก็จะลงมาแบบนี้ค่ะเทตามความพอใจเลยอยากได้เข้มแค่ไหนนะปรุงเองได้เลยแล้วก็มากดน้ำร้อนตรงนี้ค่ะที่เคาน์เตอร์จะมีน้ำร้อนที่กดอยู่ไม่ต้องสั่งน้ำก็ได้กินชาเขียวแทนร้อนๆขอกินก่อนนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วこっちとこっちテイクアウトこれは、ショップ内ตอนนี้เราสั่งตัวเด็ดมานะคะก็คือ Fatty Tuna Belly แล้วก็ Japanese Wagyu Beef Roast คือตัวเด็ดมากไฮไลท์มากนี่ว่าต้องอร่อยนี่เป็นคำแบบนี้เขาแบ่งมาด้วยจะได้ชิมกัน2 คนได้นี่เราขอชิมตัววากิวก่อนนะคะเยี่ยมมากนะโคตรดีเนื้อละลายในปากมากๆเนื้อดีมากให้ดูเนื้อเมื่อกี้เขาแบบเอามาเบิร์นไฟนะคะแล้วก็เผาแล้วก็โรยเกลือทับอีกทีหนึ่งเนื้อนุ่มมากอ่ะอยากถามมากเอาเนื้อมาจากไหนเนื้อดีมากจริงโอ้ยเดี๋ยวจะปักพิกัดไปให้ทุกคนร้านนี้คือควรมาตำมากๆดีมากอ่ะอีกคำหนึ่งนะคะที่เราบอกว่าสุดยอดมากอันนี้ก็คือ Fatty Tuna Belly ค่ะเป็นส่วนแบบท้องปลาทูน่านะคะโอโทโร่มาคำนี้นะOh my god แอบตัดไปนะคะเมื่อกี้เพราะว่าเชฟเขามาชวนคุยเรื่องประเทศไทยแอบไปคุยกับเขามาว่าเรามาจากประเทศไทยนะคะแต่คือคำเมื่อกี้กินเข้าไปแล้วกำลังจะบอกเลยมันดีมากมันคือเนื้อโอโทโร่ที่แบบแท้ทรูแล้วราคาไม่แพงเลยนะถ้าใครจะมาร้านนี้ก็คือถูกแบบเราว่าเหมาะสมอะค่ะกับคุณภาพที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยแล้วซูชิเนื้อดีมากคือโอโทโร่เธอคำหนึ่งมันแบบฟินโอโทโร่เราแบบไม่ได้ชอบกินแบบเยอะมากนะคะเพราะมันจะเลี่ยนแต่มันคือดีมากแล้วเราก็สามารถแบบเลือกได้เองกินได้หลายอย่างแล้วเขาทำให้เร็วมากเราสั่งไปปุ๊บเขาก็ปั้นให้ปั๊บคือสดเลยร้านนี้แบบแนะนำมากๆเลยยังไงก็ตามจะปักพิกัดไว้ให้คือแบบใครถามก็จะแนะนำที่นี่เลยอะฟุกุอะありがとうございます。バイバイまた会いましょう。また会いましょう日本語上手ねเป็นร้านซูชิที่ดีแบบโคตรดีอะเอาจริงคือถ้าเราไปโตเกียวหรือโอซาก้านะคะก็คือจะมีคนแนะนำร้านซูชิไว้เยอะมากแต่ฟุกุโอกะคือแบบไม่ค่อยเห็นน่ะหาข้อมูลมาไม่ค่อยเจอแล้วพอมาเจอร้านนี้มันเหมือนแบบอยู่ดีๆก็มาเจอแล้วมันคือโคตรดีมือเมื่อกี้
ค่าเสียหายประมาณ 3,900-4,000 ไม่เกินนี้ แต่คือได้ของดีมากคุ้มมากถ้าไปกินที่ไทยน่าจะทะลุไปเยอะกว่านี้อะโอ้ยดีมากเลยอะชอบมากเลย standing sushi bar นะคะซูชิโชกุนอยู่ข้างๆริมแม่น้ำเลยค่ะ ถ้าใครที่จะแบบมาทานร้านยาไตแล้วผิดหวังแบบเรานะ เดินข้ามสะพานมานะคะ เจอเลยถึงเลยใกล้มากๆคือสะพานอยู่ตรงนี้นี่ มากันที่ร้านต่อไปที่นี่คือร้านมัตสึยะร้านอาหารที่มีสาขาทั่วญี่ปุ่นฟีลคล้ายๆร้านโยชิโนยะหรือว่าซุกิยะที่มีในไทยบ้านเรานั่นเองค่ะสาขาที่เราจะไปกินจะอยู่ใกล้กับโรงแรมที่เราพักเลย และในที่สุดค่ะทุกคนเราก็เดินมาถึงร้านอาหารของเราแล้วค่ะ นี่ร้านนี้นะคะเป็นร้านข้าวแกงกะหรี่ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้โรงแรมเรามากๆใกล้แค่ไหนนู่นโรงแรมเราวงกลมตรงนั้น2 วงเดินมานิดเดียวเท่านั้นก็จะถึงร้านนี้ซึ่งร้านนี้นะคะเราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะแล้วเราก็ตั้งเป้าไว้แล้วนะคะว่าเราจะมาทานในวันสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับไทยกันไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารด้านในกันเดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีการสั่งอาหารแบบตู้กันนะคะเริ่มแรกนะคะที่ตู้นี้เขาก็จะมีภาษาอังกฤษค่ะกดเลยแต่ตู้นี้อาจจะแบบมีภาษาอังกฤษแค่ตรงเมนูนะคะวิธีการสั่งอาหารของร้านนี้เราจะต้องมากดสั่งที่ตู้ค่ะขั้นแรกก็คือเลือกอาหารให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้เลือกลำดับความเผ็ดก่อนค่ะแล้วเราก็จ่ายเงินได้เลยอย่าลืมเลือกกดปุ่มเงินทอนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้ตั๋วออกมาจากเครื่องหลังจากสั่งอาหารจ่ายเงินเสร็จนะคะก็จะมีทิกเก็ตแบบนี้ค่ะออกมาจากเครื่องนะคะแล้วในทิกเก็ตเนี่ยเขาก็จะมีบอกเบอร์อยู่เราก็มาดูที่จอนี่ได้เลยค่ะมันก็จะขึ้นนะคะว่าจอเนี้ย preparing ก็คือหมายเลขของเรา preparing อยู่ก็คือกำลังเตรียมอาหารอยู่นะคะถ้าเมื่อไหร่เลขของเราย้ายไปฝั่งขวาก็คือเราสามารถเดินไปเอาอาหารที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะด้านนู้นมีข้าวแล้วก็ต้องมีน้ำค่ะน้ำของร้านนี้นะคะบริการตัวเองค่ะกดได้ฟรีเลยก็คือเลื่อนมาด้านนี้นะคะหยิบแก้วน้ำค่ะวางที่เครื่องเขาก็จะมีให้เลือกนะคะว่าจะเอาชาเขียวแบบเป็นชาข้าวหรือเปล่าหรือว่าจะเอาน้ำธรรมดามีให้เลือกแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะเลือกได้เลยแล้วเราก็แค่ถ้าสมมติว่าเอาชาเขียวข้าวใช่ไหมเอาแบบเย็นเราก็กดอันนี้เลยค่ะปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยรอแป๊บหนึ่งน้ำก็จะไหลมาเสร็จเรียบร้อยได้แล้วไปกินข้าวกันด้านข้างตรงนี้นะคะเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์การกินพวกตะเกียบช้อนแล้วก็เครื่องปรุงอะไรต่างๆที่เราต้องการนะคะไว้ให้มีกระดาษทิชชู่ด้วยนะคะมีขิงดองมีพริกอะไรพวกนี้ค่ะสำหรับคนที่แบบซื้อกลับบ้านนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะนี่เอาน้ำชุ่มๆเลยอร่อยนะก็อร่อยจริงๆอ่ะตอนแรกไม่แน่ใจว่าอร่อยเพราะหิวมากๆหรือว่าอร่อยเพราะอะไรแต่คิดว่าอร่อยจริงๆอันนี้เป็นบัตเตอร์ชิคเก้นค่ะราคาก็ไม่แพงมากนะคะราคาดีด้วยจานละ100 กว่าบาทไทยอะค่ะเพราะว่ามันอันนี้730 เยนแต่ถ้าใครอยากได้ที่จานใหญ่กว่านี้ไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะก็บวกเพิ่มอีก100 เยนค่ะก็ตกจานละแบบนั่นแหละ170 กว่าบาทไทยเองอะถือว่าก็โอเคแล้วค่ะพอๆกับที่ไทยเลยอร่อยมากนะเป็นไงอร่อยเนาะร้านนี้นะคะเปิดตั้งแต่ตี 5 ถึงตี 2 ค่ะ Oh my ฟัง god ไม่ผิดตี 5 ถึงตี 2 คือปิดแค่ตอนตี 2 ถึงตี 5 เท่านั้นเปิดแบบนานแบบมาราธอนมาก ตอนแรกที่เห็นเวลาเปิดปิดหน้าร้านคิดว่าเขาเขียนผิดสรุปไปหามาในเน็ตค่ะ Google ดูก็เลยแบบร้านนี้เปิดตี 5 ถึงตี 2 จริงๆคือหยุดแค่3 ชั่วโมงอ่ะ
แนะนำมากๆ โรงแรมที่เราพักนี่ดีมาก ทำเลดีมาก ใกล้เซเว่น ใกล้ลานีนะคะ ใกล้สถานีรถไฟฮากาตะด้วย อร่อยจนเสียดายทำไมเพิ่งมากินวันสุดท้ายอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ รีวิวนะคะวิธีการกดกาแฟในเซเว่นนะคะ เราก็ต้องไปสั่งที่เคาน์เตอร์ก่อนค่ะว่าเราอยากได้กาแฟเป็นอะไรนะคะ ก็คือเขาจะมีราคาบอกไว้ให้ ก็จะมีเป็นฮอตคอฟฟี่ฮอตลาเต้เป็นทั้งฮอตทั้งไอซ์เลยนะคะ ได้มานี่ถ้าเราสั่งไอซ์เขาก็จะที่เคาน์เตอร์นะคะ ตอนจ่ายเงินเขาก็จะให้แก้วนี้ที่มีน้ำแข็งมาแล้วค่ะ แล้วเราก็แค่มาเปิดฝานะคะ ฉีกออก แล้วก็ที่ตู้นี้ค่ะ เราก็เปิดฝาอันนี้นะคะ วางแก้วใส่เข้าไปปิดก่อน แล้วก็เลือกเลยค่ะเมื่อกี้ที่เราสั่งนะคะ ก็คือเป็นไอซ์ลาเต้นะคะ เราสั่งเป็นไซส์เลกูล่าไปค่ะ กดตึ๊บเครื่องเขาก็จะทำงานค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดมาแล้วก็หยิบกาแฟของเรามานะคะเขาก็จะมีฝาไว้ให้บริการค่ะ คือฝานี้ก็จะมีให้แบบหลายแก้วนะของเราเป็นไซส์เลกูล่าค่ะเป็นแบบนี้นี่แล้วเราก็มาปิดเองได้เลยตรงนี้ก็จะมีพวกน้ำเชื่อมแล้วก็หลอดอะไรอย่างนี้ไว้ให้เรานะคะ หยิบได้เอง จบการรีวิวซื้อกาแฟในเซเว่นค่ะ ถ้าใครอยากติดตามการเดินทางของเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเที่ยวเจอร์นี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ